วัสดีครับผมมณีมาเทสปินก่อนจะทรงนะครับเป็นโป่งไฟฟ้าสเปคสูงนะครับก่อนจะทรงคุณเล็กลูกโป่งนะครับปทุมธานีในราคา 4,500 บาทนะครับประเภทสเปคมานี่ครับหัวแกมเมอร์นะครับมีเลขคันข้อยมีลูกบิดยังดีนะครับ3คอนแทคนะครับตัดค่อยได้แยกค่อยได้แยกสวิตช์ได้นะครับมาฟังเสียงครับไปท้ายลายน้ำซิงนะครับ KF ประกอบดนตรีไปเลยครับ